ผลงานของหมอกศาสตราจารย์นะครับแต้มที่6 7 8ตัวนี้39นะครับแต้มที่39ตัวนี้คู่อ้างครับนี่คู่อ้างตลอดนะครับเพราะรู้ว่าอ้างที่ค่ำครับอันใดก็ชอบคลิปนี้ชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับอาจารย์ขอบคุณครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ